คุณครูเคยอยากได้ผู้ช่วยที่ให้คำแนะนำการเขียนกับนักเรียนได้ตรวจงานเขียนแบบละเอียดโดยที่ไม่เขียนแทนเด็กและไม่เฉลยให้เลยในทันทีไหมคะแล้วครูยังสามารถดูได้อีกด้วยนะคะว่านักเรียนคุยอะไรกับ AI บ้างแบบนี้และได้รับคำแนะนำอะไรบ้างจาก AI และเขาพัฒนาขึ้นยังไงบ้างในแต่ละรอบทุกอย่างนี้ทำได้ง่ายมาก โดยไม่ต้องเขียนโค้ดไม่ต้องติดตั้งอะไรให้ยุ่งยากแค่ไม่กี่คลิกเราก็มี AI ผู้ช่วยเขียนประจำห้องเรียนของเราแล้วนะคะอยากรู้ว่าทำยังไงไปดูกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ Magic School AI กันก่อนเลยนะคะถ้าคุณครูยังไม่ได้สมัครใช้งาน Magic School AI แนะนำให้ไปที่ลิงก์ที่แปะไว้ใต้คลิปใน description ก่อนนะคะเพื่อดูวิธีการสมัครใช้งานสมัครเสร็จแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ต่อนะคะแต่ว่าใครที่สมัครเรียบร้อยแล้วไปลุยกันต่อเลยค่ะพอเข้ามาแล้วนะคะเราก็เลือก Login เลยนะคะเราก็จะเจอกับหน้าแดชบอร์ดแบบนี้ใช่ไหมคะให้เราไปที่มุมซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะเลือก Magic Student นะคะจากนั้นนะคะมองมาด้านขวามือนะคะเลือก Create New Roomเหมือนเดิมเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราก็จะต้องตั้งชื่อห้องก่อนนะคะชื่อห้องอะไรก็ได้เลยนะคะอาจจะเป็นตามชื่องานหรือตามชื่อวิชาเรียนก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นของเราก็จะเป็นเช่นอาจจะตั้งชื่อว่าห้องฝึกเขียนจากนั้นนะคะเราก็สามารถเลือกระดับนะคะของนักศึกษาของเราหรือว่านักเรียนของเราได้อย่างของสอนระดับมหาวิทยาลัยนะคะก็จะเลือกเป็นระดับมหาลัยแต่ถ้าครูสอนในระดับประถมมัธยมก็สามารถเลือกได้เลยนะคะถัดมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนของนักเรียนที่เข้าได้1ห้องใช่ไหมคะสูงสุดอยู่ที่250คน1ห้องถ้าเราเทียบ Magic School AI ในการสร้างห้องเรียนก็เปรียบเหมือนกับการสร้าง Google Classroom 1ห้องนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูนะคะมีหลายชั้นเรียนหรือนักเรียนมีเยอะก็แนะนำให้สร้างแยกห้องไว้จะได้ดูประวัติเด็กได้ง่ายขึ้นนะคะจากนั้นกด next เลยค่ะมาหน้านี้เราก็จะมีนะคะตัว tools เนี่ยที่เราสามารถเลือกใช้เนี่ยได้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาสร้างแชทบอทที่เอาไว้สำหรับตรวจงานเขียนของนักศึกษาหรือว่าของนักเรียนของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้เรามาที่กล่อง search ตรงนี้นะคะจากนั้นเลือกจากนั้นพิมพ์นะคะคำว่า writing feedback มันก็จะขึ้นมาเลยนะคะจากนั้นเรากดเพิ่มเข้าไปเลยนะคะถัดมานะคะพอเราเลือกแล้วนะคะมันก็จะเด้งขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะให้เราไปกดที่มุมขวาบนต่อกด next นะคะพอมาถึงหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าที่เราจะต้องเป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุดใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะต้องให้ข้อมูลนะคะเราจะต้องบอกนะคะแชทบอทของเราว่าหน้าที่ของเขามีอะไรถ้าเราเทียบเหมือนเวลาเราคุยกับ ChatGPT ก็คือเหมือนเราเขียนพร้อมให้กับแชทบอทของเรานั่นเองนะคะฝั่งซ้ายมือจะเป็นฝั่งที่เราทำงานฝั่งขวามือจะเป็นฝั่งนะคะที่เป็นพรีวิวหน้าจอว่าเด็กของเราจะเห็นแบบไหนนะคะอันดับแรกเราก็มาตั้งชื่อก่อนนะคะเราจะปรับให้ตรงกับวิชาหรือว่าเราจะตั้งชื่อให้ดูใจดีหรือให้เรียกง่ายก็ได้นะคะเราสื่อสารกับนักเรียนเนี่ยเราจะได้บอกได้ว่าให้ไปคุยกับพี่โตโน่สมมุตินะคะหรือให้ไปคุยกับติวเตอร์หรือให้ไปคุยกับ writing helper อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้จะตั้งชื่อเป็น writing AI writing helper เราก็จะให้บอกเด็กนะคะถ้าเราตั้งชื่อเสร็จพอมองมาด้านขวามือเราก็จะเห็นว่าชื่อก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราตั้งนะคะนะคะหรือเราตั้งว่าโตโน่writing helper สมมติเห็นไหมคะเขาก็จะเปลี่ยนชื่อไปตามที่เราตั้งนะคะในส่วนถัดมานะคะของคำว่า description ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกล่องที่เอาไว้บอกฟังก์ชัน
ของตัว AI ของเรานะคะเพื่อให้เด็กทราบนะคะว่ามีไว้ทำอะไรนะคะเราอาจจะเขียนข้อความน่ารักให้กำลังใจนักเรียนก็ได้นะคะเช่นอัปโหลดย่อหน้าแล้วรับคำแนะนำเพื่อพัฒนางานเขียนได้เลยอะไรเงี้ยเขียนได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะยกตัวอย่างเช่นเป็นต้นนะคะหรือว่าคุณครูจะเขียนอะไรก็ได้นะคะเพื่อบอกเด็กว่าเราสร้าง AI นี้มาเพื่อแชทบอทตัวนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะจากนั้นนะคะตรงนี้ก็สามารถอ่านออกเสียงได้ด้วยนะคะมีให้เลือก4เสียงสำหรับเวอร์ชันฟรีนะคะถัดมานะคะเราก็จะใส่ level ของเด็กเรานะคะเลื่อนลงมาช่องนี้สำคัญที่สุดก็คือ describe the assignment ตรงนี้นะคะให้คุณครูบอกนะคะว่างานที่เด็กจะต้องทำนะคะให้เขาเนี่ยเขียนอะไรลงไปเพื่อที่จะได้รับฟีดแบ็กจากตัว AI นะง่ายๆตรงนี้ก็คือเราจะต้องบอกงานเขียนนั่นเองนะคะเช่นให้เด็กเขียน paragraph นะคะหรือให้เด็กเขียนอะไรต้องอธิบายให้ชัดเจนนะคะซึ่งยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะตัวอย่างของเราจะให้เด็กเขียน paragraph นะคะความยาวประมาณ100 ถึง 150 คำเพื่ออธิบายนะคะประสบการณ์ของเขาใช่ไหมคะโดยเรากำหนดว่าเขาจะต้องเขียนเป็น past tense นะคะแล้วก็ให้เขาอธิบายโดยใช้คำศัพท์ให้ใช้ adjective อย่างน้อย5คำเป็นต้นนะคะตรงนี้นะคะเราก็เขียนไปถัดมาด้านขวามือนะคะคุณครูก็จะเห็นว่ามันจะมีรูปตาสีฟ้าตรงนี้นะคะหมายความว่าถ้าเราเปิดดวงตาให้มันเปิดไว้แบบนี้ฝั่งขวามือเด็กๆเขาก็จะมองเห็นนะคะตัว description ที่เราคุยกับตัวแชทบอทแต่ว่าถ้าเราปิดดวงตานะคะช่องนี้ก็จะหายไปอย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมคะเลเวลตรงนี้เราปิดไว้ใช่ไหมเด็กๆฝั่งขวาเนี่ยเขาก็จะมองไม่เห็นแต่ถ้าเราเปิดเขาก็จะมองเห็นว่าassignment เนี่ยเขาต้องทำอะไรช่องนี้แนะนำให้เปิดสีฟ้าเป็นดวงตาทิ้งไว้นะคะเด็กๆจะได้รู้ว่างานที่เขาจะต้องทำที่เขาจะต้องคุยกับ AI เนี่ยเขาจะต้องเขียนงานแบบไหนนะคะถัดมานะคะ Type of Feedback หรือ Rubrics ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่เรานะคะอธิบายนะคะว่าการตรวจงานของเราเนี่ยใน paragraph นี้คุณครูนะคะจะให้คะแนนส่วนไหนยังไงบ้างนะคะอันนี้จะเป็นคำสั่งที่เราบอกนะคะให้กับตัวแชทบอทนะคะเช่นบอกว่าเราจะตรวจคอนเทนต์นะเราจะตรวจการใช้tense ว่าถูกต้องไหมใช้ adjective ครบหรือเปล่าคุณครูดูอะไรบ้างก็ให้เขียนลงไปให้เรียบร้อยนะคะแต่ว่าส่วนนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าเป็นส่วนที่เราพูดคุยหรือเราสั่งใช่ไหมคะกับตัว AI เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้เด็กเห็นใช่ไหมคะเราก็ปิดแต่ถ้าคุณครูเนี่ยอยากจะบอกเด็กๆว่าคุณครูตรวจงานอะไรบ้างคุณครูก็สามารถที่จะเปิดให้เด็กๆดูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะว่าเราจะให้คะแนนตามอะไรบ้างนะคะและที่สำคัญนะคะคุณครูเห็นตัวปุ่มแนบไฟล์ตรงนี้ไหมคะเราสามารถถ้าเกิดว่าคุณครูมีไฟล์นะคะเราก็สามารถอัปโหลดไฟล์ของเราเนี่ยขึ้นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะจากนั้นนะคะถ้าเราเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะคะเราสามารถเซฟเก็บไว้นะคะเพื่อที่จะใช้ในอนาคตก็ได้นะคะเช่นแล้วเราก็บอกไว้ว่ามันเป็น rubrics เกี่ยวกับอะไรพอเรากดเซฟนะคะมันก็จะมาอยู่ในเทมเพลตครั้งต่อไปเวลาเราจะใช้งานอีกเราก็แค่สามารถเลือกตรงนี้เห็นไหมคะเราก็จะมี rubrics เก็บไว้แล้วก็สามารถลบทิ้งได้ด้วยถ้าเราไม่ใช้แล้วก็จะสะดวกนะคะไม่ต้องมาพิมพ์อีกนะคะซึ่งในส่วนของ rubric ตรงนี้เราจะแนบแค่ไฟล์อย่างเดียวก็ได้หรือเราจะเขียนอธิบายด้วยก็ได้นะคะช่องถัดมานะคะ additional instruction ก็คือเราต้องการให้ AI ใช้ภาษาแบบไหนให้ฟีดแบ็กแบบไหนพูดคุยยังไงกับเด็กตรงนี้เราสามารถบอกตัวแชทบอทของเราได้เลยนะคะเช่นเราอาจจะบอกว่าให้เป็น constructive feedback นะใช้ภาษาระดับ A2 ถึง B1 สมมติว่าเด็กๆคุณครูเนี่ยอยู่ในระดับนี้นะคะที่สำคัญอันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะเราจะต้องบอกว่าห้ามเขียนให้
หรือห้ามให้คำตอบนะคะแต่เราต้องการให้เขาบอกใช่ไหมคะว่าเด็กทำอะไรได้ดีแล้วบ้างมีส่วนไหนที่ต้องพัฒนาและที่สำคัญถ้าเจอแกมมาหรือมีอะไรผิดนะคะห้ามเขียนให้ห้ามแก้ให้แต่ว่าให้อธิบายให้ tips ให้บอก improvement และที่สำคัญบอกไปเลยว่าหน้าที่ของเขาคือช่วยเด็กเรียนและคิดไม่ใช่ให้คำตอบที่ถูกต้องกับเด็กนะคะโอเคและเนื่องจากส่วนนี้เป็นส่วนที่เราคุยกับแชทบอทของเราเราก็ปิดไปนะคะส่วนอันนี้นะคะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมครูก็เขียนได้หรือว่าถ้าไม่มีแล้วเราก็ปิดไปได้เลยก็จะเห็นว่าฝั่งขวามือนะคะเด็กๆเขาก็จะเห็นประมาณนี้จากนั้นกด next ไปเลยค่ะช่องนี้สำคัญมากก่อนที่เราจะเอาแชทบอทของเราไปให้เด็กๆใช้งานนะคะหน้านี้ก็คือหน้า test ระบบของเรานั่นเองนะคะเราต้องมาทดสอบก่อนนะคะว่าบอทของเราทำงานยังไงนะคะเราอาจจะลองพิมพ์คำตอบที่เราอาจจะเป็นคำตอบที่ผิดแกรมมาหรืออาจจะยังไม่ถูกต้องเพื่อทดสอบว่าถ้าเด็กๆเนี่ยเขียนงานแบบนี้แล้วนะคะตัว AI ของเราเนี่ยจะให้คำตอบยังไงบ้างนะคะเห็นไหมคะเขาก็จะบอกมานะคะว่าจุดเด่นมีอะไรบ้างจุดด้อยมีอะไรบ้างนะคะใช่ไหมคะ strength area of growth อะไรที่ต้องพัฒนา feedback มีปัญหาส่วนใหญ่มีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็ควรจะพัฒนาอะไรเพิ่มเติมบ้างใช่ไหมคะให้กำลังใจกันเล็กน้อยแล้วก็ให้คะแนนเป็นต้นถ้ามีตรงไหนที่ไม่ยังผิดพลาดครูรู้สึกว่าพูดยาวไปใช้คำพูดยากไปหรือยังมีการให้คำตอบเด็กอยู่นะคะเราก็สามารถกด back ตรงนี้กลับไปเพื่อแก้ไขพร้อมของเราให้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะแล้วก็กด next กลับไปทดสอบแล้วถ้าเกิดครูพึงพอใจแล้วก็สามารถกด save ได้เลยแต่การที่เรากด save เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ได้หมายความว่าเราใช้งานได้แล้วนะคะคุณครูต้องกด launch room ก่อนนะคะจากนั้นเราก็จะได้นะคะวิธีที่เราจะแชร์นะคะห้องเรียนให้กับนักเรียนของเรานะคะสามารถทำได้หลากหลายวิธีนะคะเช่นเราอาจจะสกรีนช็อตcopy QR code นะคะไปให้เด็กๆนะคะถ้าเกิดเผลอลบไปแบบนะคะไม่ต้องตกใจนะคะคุณครูสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะคลิก Join Info ข้อมูลก็จะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหรือเราแชร์ไปที่ Google Classroom หรือว่าเรากดนะคะแชร์ลิงก์แบบนี้ก็ได้นะคะนะคะห้องเรียนของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคทีนี้นะคะเราก็จะมาดูกันนะคะว่าหน้าตาเวลาที่เด็กๆเนี่ยเข้ามาใช้งานเนี่ยเขาสามารถเข้าไปยังไงได้บ้างนะคะจริงๆใช้งานได้มากเลยนะคะเด็กๆเนี่ยเวลาเราให้ลิงก์เขาไปใช่ไหมคะพอเขาคลิกลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะคะเขาก็จะแค่พิมพ์ชื่อตัวเองลงไปแล้วก็กด Join Room แค่นั้นเองนะคะสมมุติว่าแล้วก็คลิก Join Room นะคะแค่นี้เรียบร้อยเลยนะคะเด็กๆเนี่ยไม่ต้องลงแอปไม่ต้องติดตั้งอะไรทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าพอเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องกดยอมรับกดการใช้งานของตัวแพลตฟอร์มก่อนนะคะเนื่องจากตรงนี้เขาจะบอกเด็กเลยว่าคุณครูจะสามารถนะคะเห็น activity ที่เขาพูดคุยกับตัวแชทบอทได้อะไรเงี้ยนะคะโอเคเวลาใช้งานก็ง่ายๆนะคะคุณครูก็บอกให้เด็กๆกดไปที่ generate ก่อนนะคะจากนั้นนะคะเด็กๆเนี่ยเขาก็สมมติว่าพิมพ์ตัวอย่างของเขาเข้าไปนะคะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่พิมพ์นะคะเขาสามารถแนบไฟล์ก็ได้นะคะเขาจะแนบไฟล์ไปก็ได้หรือจะกดพูดก็ได้แต่ว่าฟังก์ชันที่เป็นพูดเนี่ยอาจจะใช้เวลาโหลดนิดนึงนะคะแนะนำให้เป็นเขียนจะเร็วกว่าหรือว่าแนบไฟล์ขึ้นไปก็ได้นะคะพอเด็กกด submit เนี่ยเขาก็จะได้ฟีดแบ็กแบบที่เราไปเมื่อกี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถพูดคุยเป็นภาษาไทยด้วยหรือเป็นภาษาอื่นๆก็ได้นะคะรองรับหลากหลายภาษามากๆนะคะตัวสีม่วงคือสิ่งที่เด็กคุยใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นฟีดแบ็กที่เขาได้นะคะหรือสมมติเขาถามนะคะว่า
เวลาที่เด็กๆเนี่ยนะคะถ้าเราเทียบกับตัวแชตบอตต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอย่างเช่นถ้าเด็กไปใช้ ChatGPT หรือ Gemini เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะได้คำตอบกลับมาเลยนะคะแต่อันนี้เห็นไหมคะเขาก็จะบอกว่าไม่ได้นะคะแต่เขาก็จะเป็นแนะนำนะคะว่าเด็กเนี่ยควรจะเขียนยังไงนะคะเด็กๆก็จะพูดคุยไปเขาก็จะสอนไปคุณครูก็จะเห็นว่าในการพูดคุยเนี่ยนะคะตัวบอทของเราเนี่ยเขาก็จะพยายามสอนแนะนำใช่ไหมคะว่าควรจะเขียนยังไงแต่ว่าเขาก็จะพยายามสอนโดยที่ไม่ได้ให้คำตอบที่ถูกต้องกับเด็กซึ่งตรงนี้จะดีมากนะคะสำหรับการเขียนเนาะไม่ใช่ว่าเด็กๆเขาก็จะได้เรียนรู้จริงๆนะคะว่าเขาควรจะเริ่มฝึกเขียนยังไงนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะช่วยประหยัดเวลานะคะลดในเรื่องของการที่เราบางทีเนี่ยเราสอนห้องหนึ่งมี40-50 คนเนี่ยการที่เราจะมาอธิบายหรือว่าสอนเด็กทุกๆคนเนี่ยในเวลาเดียวกัน50 คนบางทีมันค่อนข้างยากนะคะตรงนี้เราสามารถมอนิเตอร์การใช้งานของเด็กในห้องเรียนได้เลยนะคะคุณครูสามารถอนุญาตเนี่ยให้เด็กๆใช้ในห้องได้เราก็เวลาที่เด็กมีปัญหาตรงไหนติดขัดตรงไหนเราก็จะได้เดินดูนะคะเด็กๆช่วยเหลือเขาได้ทันท่วงทีทีนี้นะคะเรามาดูฝั่งครูบ้างนะคะว่าเวลาที่เด็กๆเข้ามานะคะข้อดีก็คือเวลาครูมอนิเตอร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเด็กเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเด็กใช้งานอยู่มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะคะพอเรากดเข้าไปนะคะเราก็จะเห็นนะคะว่าเด็กเนี่ยคุยอะไรกับ AI ของเราบ้างนะคะคุยมากน้อยแค่ไหนเห็นไหมคะเราก็จะเห็นหมดเลยนะคะว่าเด็กได้รับฟีดแบ็กอะไรบ้างเด็กพูดคุยอะไรเขามีพัฒนาการยังไงบ้างตรงนี้เป็นข้อดีมากๆเลยนะคะที่เราเนี่ยจะสามารถเห็นพัฒนาการของเด็กทุกเวอร์ชันทุกว่าเวลาที่เขาพัฒนาเขียนไปแล้วเนี่ยเขามีการใช้คุยกับเด็กดีไหมเขาตั้งใจเรียนไหมเขาพัฒนาขึ้นหรือเปล่าหรือเขาเอา AI มาใช้ผิดวิธีไหมถ้าเด็กมีปัญหาอะไรเราก็จะสามารถให้คำแนะนำเพิ่มเติมแบบเฉพาะบุคคลได้นะคะและที่สำคัญนะคะถ้าเรามาดูตรงจุด3จุดตรงนี้ถ้าเรามาดูจุดสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะเราสามารถพอสการใช้งานของเด็กได้ด้วยถ้าเราพอสนะคะเด็กคนนี้เห็นไหมคะเขาก็จะไม่สามารถใช้งานได้แล้วมันก็จะล็อกทันทีนะคะแล้วพอเราอนุญาตให้ใช้เราก็สามารถกด Active เด็กๆก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเห็นไหมคะว่าการมี AI ช่วยสอนเขียนไม่ได้หมายความว่าเราปล่อยให้เด็กใช้แทนสมองแต่เรากำลังสร้างพื้นที่ให้เด็กได้ลองเขียนและลองพัฒนาด้วยตัวเองจริงๆถ้าคุณครูชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วแชร์คลิปนี้ให้ครูท่านอื่นๆได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ